ในช่วงวันที่ 27-28 ตุลาคมพายุโซนร้อนกำลังแรงจะเคลื่อนตัวเข้ากระทบกับชายฝั่งของทางประเทศเวียดนามตอนกลางลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลกระทบกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกจังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษและสุรินทร์